ล่าสุดที่ไปเจอพี่จีก็คือไปที่บ้านพี่จีมานะครับครับผมครั้งนี้ก็มาที่บ้านพี่จีเหมือนกันแต่เป็นบ้านที่เขาใหญ่ฮะก็ยังคงเป็นชื่อเดิมนะพี่ฮาชิเขาใหญ่ใช่ครับก็ดีใจมากๆพี่ที่ได้มาเจอพี่กจีครั้งนี้นะครับฮาชิเขาใหญ่เนี่ยผมเองเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับพี่แต่ว่าเห็นในคลิปเห็นมีรายการถ่ายเยอะมากเลยนะแล้วก็พอมาดูเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะพี่เหมือนพี่มีการทำรีโนเวทอะไรเปลี่ยนไปเยอะซึ่งเดี๋ยวหลายๆคนจะได้เห็นว่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้พี่จีเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าได้ที่ตรงนี้มาได้ยังไงฮะแล้วก็มีขนาดกี่ไร่แล้วก็ถูกใจอะไรที่ตรงนี้ครับพี่ครับก็เริ่มจากที่เราเนี่ยครับคุณแก๊ปเรามาก่อสร้างให้บ้านลูกค้าที่เขาใหญ่แล้วก็มองว่าเขาใหญ่เนี่ยมันเป็นโอโซนที่ดีมากในประเทศไทยเพราะเป็นมรดกโลกนะครับอากาศแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็อาหารการกินนี่ก็สะดวกมากและการเดินทางเข้ามาจากกรุงเทพมาเขาใหญ่เนี่ยก็ใช้ประมาณสัก1.5 ชั่วโมงก็มาถึงแล้วงั้นเราจะมาได้บ่อยแล้วก็ใช้บริการได้ตลอดนะครับกี่ปีแล้วพี่ที่พี่จีมา8 ปีนานแล้วนะคือเราใช้เวลานี้มาก่อสร้างบ้านให้ลูกค้ามี 2-3 โครงการนะฮะแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้มาเดินทางมาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเราก็เห็นว่าอากาศอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันส่งเสริมกับสุขภาพของเราสุขภาพกายสุขภาพจิตนะฮะที่การเลือกทำเลเนี่ยมันได้2ลักษณะแล้วแต่เราชอบ1ก็คืออยู่บนยอดเขาซึ่งเป็นมุมมองที่เราเปิดกว้างที่เราจะมองได้ไกลแต่เราก็ต้องมาเจอแดดเจอฝนลมที่พัดมาแรงนะฮะอีกทางหนึ่งก็คือเราอยู่ในหุบเขาซึ่งคนจีนจะชอบเพราะเป็นห่วงจุ้ยเหมือนเขาเนี่ยก็จะช่วยบังแดดบังฝนคือเหมือนว่าเป็นด่านประการให้เราแล้วมันก็จะเป็นหุบให้เกิดความเย็นแล้วก็ทำให้เรามองเวลาฝนตกเนี่ยจะมีหมอกมันจะสวยฮะคือพี่มาหลายรอบเพื่อที่จะมาเลือกที่แปลงเนี้ยครับพี่ขับรถมาตอนกลางคืนเนี่ยพี่ก็จะเอามือสัมผัสกับอากาศพอเราเริ่มเข้ากม.ที่ห่างจากมิตรภาพประมาณ9 กิโลถึง10 กิโลเนี่ยอากาศโอโซนจากเขาใหญ่เนี่ยก็จะมาปะทะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่เย็นสบายคือหมายถึงพอเปลี่ยนจากกิโลเมตรที่9ที่พี่บอกเนี่ยใช่ครับเข้าสู่กิโลเมตรที่10เนี่ยใช่ครับสัมผัสได้เลยว่ามันเย็นขึ้นอย่างนี้มันก็จะเกิดความแตกต่างทันทีเลยอย่างตัวนี้คือมันเป็นอยู่ในเส้นพูดง่ายๆคือเส้นไดรี่โฮมนะพี่ผมเองก็เคยมาพักแถวนี้แล้วก็รู้สึกว่าอย่างตำแหน่งของฮาชิก็จะเข้ามาในจุดที่เราเรียกว่ามันเริ่มจะสงบเริ่มจะเป็นส่วนตัวแล้วนะพี่ว่าเส้นไดรี่โฮมนี่ในความคิดส่วนตัวพี่ชอบมากกว่าเส้นธนรัตน์เหตุผลก็เพราะว่าเราเดินทางมาใกล้เพราะเราเข้าทางโมกเหล็กเลยแล้วก็ใกล้เลยยังไม่ต้องข้ามไปปากช่องก็น่าจะใกล้กว่าเส้นธนรัตน์ประมาณสัก30 กิโลมันก็เท่ากับย่นระยะทางการเดินทางด้วยครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณสักกี่ไร่ครับพี่จีแล้วก็ตอนแรกที่พี่ตั้งใจจะมาสร้างเนี่ยมีโจทย์อะไรไว้บ้างไหมครับว่าจะเป็นบ้านอย่างเดียวเลยไหมทำร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าอยากจะทำเป็นลักษณะแบบรีสอร์ทให้เช่าอะไรแบบนี้ครับอยากให้พี่จีเล่าถึงความตั้งใจตอนแรกเลยครับพื้นที่ก็1 ไร่นะคุณแก๊ปเราต้องการเป็นบ้านพักผ่อนอย่างเดียวเลยฮะแต่เราตั้งใจว่าเป็นบ้านที่เราจะมาอยู่ได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ในระหว่างอยู่เราก็จะต้องมีคนดูแลแล้วก็เป็นเหมือนทรัพย์สินเป็นแอสเซทก็คือสามารถผลิตเงินให้เราได้ด้วยแล้วก็จะร่วมแบ่งปันคือแชร์ประสบการณ์ให้ผู้อื่นเข้ามาอยู่ก็เหมือนว่าจะได้มาแชร์ที่พักแล้วก็จะได้มาช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็กลายเป็นรายได้ด้วยนะครับแล้วตอนที่พี่จีเริ่มต้นออกแบบทำไมถึงมาด้วยเป็นบ้านชั้นเดียวนี่แหละแล้วก็แยกเป็น2 หลังนะหรือมีจริงๆตอนแรกมีออปชั่นอื่นไหมพี่เช่นแบบเราทำสัก2 หลัง3 หลังดีไหมอะไรแบบนี้ครับไม่ครับคือถ้าอยู่เขาใหญ่เรามีพื้นที่เยอะจุดประสงค์ก็คือว่าเราต้องการธรรมชาติเราต้องการเชื่อมโยงกับธรรมชาติงั้นการทำบ้านชั้นเดียวเนี่ยมันก็เหมือนการที่ว่าเราได้เชื่อมโยงกับธรรมชาตินะครับเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับผมก็คือไม่อยากทำแบบอาคารสูงที่มันอาจจะมาบดบังวิวกันเองด้วยแล้วก็อาจจะบดบังวิวคนอื่นด้วยสิ่งที่เราต้องการเด่นก็คือให้ธรรมชาติเด่นนะครับแล้วก็บ้านที่เราดีไซน์คือมุมมองในทางสถาปัตยกรรมก็คือว่าเราต้องการเหมือนว่าเป็นกระจกก็คือเหมือนว่าเรามองเห็นธรรมชาติแล้วเราก็ตัวสถาปัตย์เนี่ยก็ไม่ได้ไปโดดเด่นอะไรนะครับเหมือนมันกลมกลืนกับบริบทรอบๆใช่โอเคครับก็ตอนนี้ก็ได้รู้แบ็กกราวด์แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาเจาะดีเทลครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่จีพาไปดูในส่วนของบ้านทั้ง2 หลังแล้วก็ดูเลเยอร์โดยรวมก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับผมครับ
วัสดีครับคลิปนี้เราก็มีสปอนเซอร์อีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้เนี่ยร้อนมากๆเลยนะฮะหลายคนพยายามจะสู้กับความร้อนนะครับแต่ความร้อนเนี่ยสู้เรากลับครับแอร์ที่ใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ชักจะไม่ไหวแล้วก็เลยอยากจะมองหาแอร์เครื่องใหม่ใช่ไหมล่ะครับแต่คำถามก็คือเวลาจะเลือกซื้อแอร์เนี่ยควรจะดูจากอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อแอร์ให้ฟังกันนะครับนอกจากเรื่องความเย็นที่แอร์ให้เราได้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเอามาคิดถึงเวลาจะเลือกแอร์เลยก็คือเรื่องของการใช้งานครับให้เราไปดูนะครับว่าห้องเราเนี่ยเป็นห้องอะไรมีขนาดเท่าไหร่ความสูงจากพื้นถึงฝ้าสูงไหมนะครับห้องอยู่ทิศอะไรแล้วก็มีการเจาะช่องเปิดที่จะทำให้แสงเนี่ยหรือความร้อนมันเข้ามาได้เยอะหรือเปล่าพวกนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปคำนวณตัว BTU ได้ครับและนอกจากนั้นก็อย่าลืมคิดด้วยนะครับว่าแอร์ที่เราอยากจะได้เนี่ยมันเป็นแอร์แบบไหนเป็นแบบติดผนังตั้งพื้นหรือว่าฝั่งฝ้านะครับก็เลือกรูปแบบให้เหมาะกับห้องของเราครับต่อมาคือฟังก์ชันเสริมหรือว่าฟีเจอร์ของแอร์นะครับเช่นสามารถฟอกอากาศให้สะอาดได้ด้วยไหมหรือว่ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวหรือเปล่าหรือประหยัดพลังงานอะไรแบบนี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมเจอ1ฟังก์ชันที่พิเศษมากๆก็คือ Streamer Technology ที่สามารถยับยั้งไวรัสได้มากถึง 99.9% เลยนะครับจริงๆแล้วเห็นหลายแบรนด์ที่เคลมเรื่องนี้นะแต่เพิ่งเห็นของทางไดกินนี่แหละครับที่เขามีเอกสารยืนยันผลการทดสอบจากสถาบันชั้นนำในไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเลยว่ายับยั้งได้จริงครับเรื่องที่3คือเรื่องของดีไซน์นะครับก็อาจจะพิจารณาจากฟอร์มสีหรือว่าผิวสัมผัสนะครับแอร์ของไดกินเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแอร์ที่มีความโมเดิร์นนะครับเป็นฟอร์มเหลี่ยมขอบบนแล้วก็จะมีการเพิ่มดีไซน์ที่มีส่วนโค้งเว้าให้ด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวแอร์เนี่ยมันดูมีมิติความน่าสนใจมากขึ้นครับเรื่องที่4คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับก็แนะนำให้เลือกแอร์ที่มีฉลากประหยัดไฟหรือแอร์ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับและเรื่องที่5คืออันนี้ส่วนตัวเลยคือเรื่องของโปรโมชั่นลดร้อนแรงนะครับที่จะช่วยเพิ่มความคุ้มค่าให้หน้าร้อนรู้สึกเย็นแล้วก็ประหยัดมากขึ้นครับวันนี้พาทุกคนมาดู Air Daikin นะครับซึ่งเขามีหลายซีรีส์เลยแล้วก็ทุกซีรีส์เนี่ยสามารถจะตอบโจทย์ทุกข้อที่ผมลิสต์ไว้ให้เมื่อกี้ได้เลยนะครับเริ่มกันด้วย Streamer Series นะครับเป็นซีรีส์ที่เขาเน้นจุดเด่นเรื่องของอากาศสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มี Intelligent Eye นะครับเป็นระบบตาอัจฉริยะครับที่จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวช่วยประหยัดพลังงานเมื่อไม่มีคนครับต่อมาคือ Smart Series นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่เน้นในเรื่องของความสบายไร้กลิ่นอับนะครับซีรีส์นี้เนี่ยยังคงมีระบบ Intelligent Eye นะครับแต่ว่าแถมเพิ่มเข้ามาก็คือเป็น Humidity Sensor ครับที่ตรวจจับความชื้นในห้องไม่ทำให้เกิดหยดน้ำเมื่อเครื่องเร่งทำความเย็นครับสุดท้ายคือ Super Cool Series นะครับมีจุดเด่นเรื่องของความเย็นเร็วเย็นไวที่สุดของความเย็นสบายในทุกบริเวณเลยนะครับด้วยดีไซน์หน้ากาก Coanda Panel ของเขาเนี่ยทำให้เราสัมผัสบรรยากาศดีๆได้ในทุกมุมห้องเลยครับใครที่สนใจเนี่ยก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นโปรที่แรงที่สุดของปีเลยนะครับกับลดร้อนแรงรับซัมเมอร์Daikin Summer Big Deals ลดสูงสุด 8,000 บาทกับโปร 4 คุ้มนะครับคุ้มแรกก็คือลดสูงสุด 3,000 บาทสำหรับรุ่นที่ร่วมรายการนะครับคุ้มที่2คือผ่อน 0% ได้นานสูงสุด 10 เดือนนะครับแล้วก็ยังมีเครดิตเงินคืนสูงสุดอีก 8% สำหรับบัตรที่ร่วมรายการครับส่วนคุ้มที่3ถ้าเกิดว่าเราซื้อ Air Daikin 3 เครื่องขึ้นไปเนี่ยลดเพิ่มอีก 5,000 บาทเลยนะครับและคุ้มที่4มีการขยายประกันอะไหล่ทุกชิ้นให้จาก1ปีเป็น2ปีด้วยครับโปรนี้จะมีถึงแค่31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับเราสามารถไปเลือกรุ่นได้เลยนะที่ daikin.co.th ครับเลือกที่สุดของแอร์เลือก Daikin แบรนด์ญี่ปุ่นระดับโลกครับก็ให้พี่จีพามาดูครับผมหลังแรกกันก่อนนะครับพี่ครับทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงหลังนี้เนี่ยเมื่อกี้พอเดินผ่านมาแล้วก็เห็นพื้นที่โดยรวมของฮาชิเขาใหญ่เนี่ยครับให้พี่จีเล่านิดนึงแล้วกันว่าในการวางเลเยอร์ของพี่อะตอนแรกเริ่มคิดมายังไงว่าทำไมบ้าน2หลังถึงวางกันเป็นแบบมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะพี่ยาวๆแล้วพี่เลือกวางคนละแกนครับตอนแรกคือคิดยังไงคะในเรื่องของการวางเลเยอร์ตำแหน่งคือจุดประสงค์ที่เรามาสร้างเขาใหญ่เนี่ยเราต้องการเชื่อมโยงกับธรรมชาติก่อนครับตอนนี้เราก็มองว่าธรรมชาติที่เราต้องการเนี่ยเราก็มายืนบนพื้นที่ว่าเราจะมองไปมุมไหนพี่มองว่าทิศตะวันออกเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เราแบบว่าจะตื่นมาแล้วก็เห็นทิศตะวันออกแล้วมีสระว่ายน้ำเราก็เริ่มวางบ้านหลังใหญ่ที่ให้เป็นระนาบที่เราตื่นมาแล้วมุมมองเป็นทิศตะวันออกครับแล้วพอหลังใหญ่เราจบแล้วเนี่ยเราก็ด้วยความเป็นส่วนตัวเราตั้งบ้านหลังเล็กเนี่ยเราก็ต้องการอยากให้เกิดอารมณ์ที่เป็นส่วนตัว
แล้วเกิดคนละฟีลลิ่งแล้วการเทคมุมมองที่คนละมุมมองเราก็เลยเกิดแกนที่แตกต่างกันเพราะต่างคนก็ต่างเหมือนว่าได้คนละอารมณ์ได้คนละฟีลลิ่งนี่คือความตั้งใจของพี่ครับครับเหมือนมันจะเป็นหลังที่พอเราเข้าประตูทางเข้ามาหลักมาเนี่ยจะเจอหลังนี้ก่อนนะครับแล้วก็พอมันวางคนละแกนอย่างที่พี่จีบอกข้อดีเลยด้วยมันเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยใช่ใช่ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่พี่เพิ่มเติมมาในแง่ของการรีโนเวทจากครั้งแรกที่เราเห็นตามคลิปก็คือการที่พี่ทำแนวไม้ไผ่ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้านได้มากขึ้นใช่ครับคือด้วยโจทย์ของเราเนี่ยเราต้องการแบบว่าเชื่อมโยงกับธรรมชาติก็เลยเลือกใช้กระจกเทคมุมมองได้โดยรอบเลยแต่มันนำมาด้วยความร้อนอุณหภูมิพี่ก็จะมีม่านมันก็จะกันแสงแดดได้ระดับหนึ่งในบ้านของเราเนี่ยนอกจากเรามีม่านแล้วเนี่ยเราก็จะมีระบบถ่ายเทอากาศโดยการตั้งเวลาเราไม่อยู่นะครับซึ่งทุกประมาณสักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเครื่องพัดลมดูดอากาศเราก็จะทำงานทุก10นาทีแล้วเราก็หยุดอย่างเงี้ยมันก็สามารถตั้งทัมเมอร์ได้ช่วงเวลาที่พี่ไม่อยู่เลยสมมติเรากลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งให้มันทำงานอัตโนมัติเลยใช่แต่ถ้าช่วงเวลาที่เราอยู่เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นประตูที่เปิดโล่งอากาศก็จะถ่ายเทได้ดีหรือบรรยากาศก็ดีส่วนอีกส่วนหนึ่งคือว่าอารมณ์ที่ฟีลลิ่งที่เราอยากให้เห็นก็คือเกิดมิติหลายๆเลเยอร์ขึ้นมาถ้าเราปิดม่านเราก็จะได้เกิดความรู้สึกที่เราจะอยู่ภายในอย่างเดียวเปิดม่านเราก็จะได้ฟีลลิ่งเชื่อมโยงกับธรรมชาติแต่ถ้าเรามีบ้านไม้ไผ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้อารมณ์เหมือนว่าอาจจะเป็นญี่ปุ่นนิดนึงแล้วมันก็ได้เกิดอารมณ์ของแสงแดดที่กระทบกับทางใบไม้ไผ่แล้วก็กระทบเข้ามาข้างในมันก็จะเกิดอีกมิติหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่จะกรองทำให้ภายในเนี่ยมันไม่เกิดความร้อนเกินไปครับนะครับจริงๆก็จะเห็นว่าอย่างในบางมุมนี้ก็ได้นะก็จะมีเงาของไม้ไผ่ที่มันตกกระทบลงมาแล้วก็เกิดมิติที่น่าสนใจนะใช่ไม้ไผ่เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะมีช่องอากาศระหว่างไม้ไผ่กับตัวกระจกเนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีการถ่ายเทตลอดทำให้เกิดการหมุนเวียนของลมมันก็จะช่วยกรองให้ความร้อนที่เข้าสู่อาคารเนี่ยมันเข้ามาได้ไม่มากเกินไปนะครับครับซึ่งถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ก็หลังจากที่มีการรีโนเวทแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยเพราะว่าในก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นมาเนี่ยคือระหว่าง2หลังมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่พี่จีบอกว่าพอฝั่งนั้นเป็นทิศตะวันออกเนี่ยพอเราเริ่มบ่ายแล้วข้ามมาทิศตะวันตกเนี่ยจากบ้านหลังหลักเนี่ยแน่นอนว่าแสงมันจะเข้าตรงนั้นเต็มเลยแล้วก็บ้านหลังนี้เองก็ต้องได้รับความร้อนที่เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยโอเคเขาไม่ต้องกังวลกับเรื่องของความร้อนมากความจริงโครงการฮาชิเขาใหญ่เนี่ยเป็นโปรเจกต์แรกที่เรามีความคิดว่าประมาณสัก6 ปีที่แล้วที่เราจะทำฮาชิโฮมคือไดเรคชั่นของฮาชิโฮมคือเอื้อเฟื้อและอบอุ่นเราก็จะเอื้อเฟื้อต่อธรรมชาติเรามีงานสถาปัตย์ที่งดงามเนี่ยในหุบเขาเนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนบ้านเรามันเกิดบรรยากาศที่ดีด้วยในความตั้งใจของเราแล้วเราก็มีการทดลองให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นมาไปพร้อมกับบ้านนะฮะแล้วมันก็จะให้บ้านเนี่ยอยู่เนี่ยน่าอยู่ยิ่งขึ้นร่มเย็นยิ่งขึ้นด้วยความเจริญเติบโตของต้นไม้พี่ยกตัวอย่างยุงฝรั่งเนี่ยแรกๆเราก็มาปลูกก็ต้นเล็กๆมาพอเขาแผ่กิ่งก้านขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของอุณหภูมิด้านหลังคาที่ขึ้นมาความจริงหลังคาเนี่ยพี่ก็มีมิติหลายมิติที่เราจะกันให้ความร้อนเข้าสู่หลังคาเช่นพี่มีแสแลนด้านบนมีหลังคามีฉนวนมีฝ้าแต่ตอนนี้เราต้นยุงฝรั่งเนี่ยเมื่อแผ่กิ่งก้านเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นร่มเงาให้มันเหมือนเป็นศิลปะที่มีชีวิตด้วยทีนี้ให้พี่จีเล่าถึงเรื่องของโครงสร้างบ้านบ้างฮะตอนที่พี่จีออกแบบเนี่ยพอเป็นบ้านชั้นเดียวพี่จีเลือกที่จะออกแบบโครงสร้างเป็นยังไงฮะแล้วก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยตอนเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมามันมีการยกสเต็ปขึ้นมาด้วยนะใช่ครับทำไมถึงเลือกที่จะทำบ้านที่มันมียกสูงขึ้นมาด้วยเพื่อความงามอย่างเดียวเลยครับพี่มองว่าการที่เรามาดีไซน์ที่เขาใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกซึ่งสนองความงามทางสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะครับนั้นเราไม่อยากให้เห็นเสานะครับเราให้เกิดมีมิติว่าเหมือนบ้านเนี่ยเป็นกล่องที่เหมือนว่ามีเฟรมกระจกแล้วก็เหมือนลอยๆอยู่ฮะครับด้านล่างเนี่ยเราก็เป็นมิติเข้าไปแล้วก็ทาด้วยสีดำเพื่อเราต้องการให้เขาหายไปไม่ได้แสดงตัวตนแล้วในเรื่องของการดูแลการแมนเทนแนนซ์ก็สะดวกนะครับเพราะเราสามารถที่จะ
เข้าไปดูแลระบบท่อด้านใต้ได้จริงๆโครงสร้างเหล็กนี่ราคาจะแพงกว่าโครงสร้างกสลมากนะฮะแต่การทำงานนี่ก็จะสะดวกกว่าแล้วก็มันได้ฟีลลิ่งของการที่เหมือนว่าอย่างในช่วงนี้จะเห็นว่าคุณแก๊ปจะเห็นว่าเราจะไม่เห็นเสาเลยครับเพราะเสาเนี่ยเราถูกซ่อนไว้ในตู้บิวอินและอยู่ภายในทุกอย่างมันเป็นการแคนเทลีฟหมดในการยื่นหมดครับอันนี้ก็เป็นเพื่อความงามในงานสถาปัตย์แล้วก็ใช้งานแล้วก็เวิร์กด้วยครับอย่างอารมณ์ที่เรามาอยู่บ้านพักผ่อนเขาใหญ่เนี่ยในบางเวลาอากาศดีๆเนี่ยเราก็ต้องการเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ตลอดแล้วเราก็จะนั่งห้อยขาเหมือนนั่งอยู่ชานบ้านนะครับมันก็ได้ความรู้สึกที่แบบว่าชิลๆนั่งกับครอบครัวอะไรเงี้ยหรือนั่งทอดอารมณ์ของเราเงี้ยฮะเพื่อเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับอันนี้คือความตั้งใจในการดีไซน์พอตั้งใจจะสร้างบ้านให้เป็นกล่องกระจกแล้วเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่มีเสานะพี่มันต้องสลิมมากมันต้องดูเบาครับแล้วก็จะเห็นว่าการวางแปลนของพี่เนี่ยคือในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องใช้งานหลักๆเนี่ยมันจะเหมือนเอาไว้อยู่ตรงกลางแล้วก็โดยรอบเป็นส่วนที่แคนติเลตยื่นออกมาจะเห็นว่ามันมีทางเดิน2ข้างที่พี่ทำไว้ใช่ไหมครับแล้วก็มันเป็นกระจก2ฝั่งเลยทำให้มองเห็นโดยรอบได้แต่จริงๆส่วนโครงสร้างอย่างเสาอะไรก็คือมันอยู่ตรงก้อนตรงกลางนี่นะใช่ครับอย่างตรงนี้ก็มีชั้นวางต่างๆแล้วก็นี่พี่ทำเป็นบานเลื่อนด้วยซึ่งสามารถจะบังในส่วนของทีวีได้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นชั้นวางของขนาดใหญ่เลยคือเราต้องการให้เปลี่ยนฟีลลิ่งคือถ้าปิดตรงนี้เราก็ได้ฟีลลิ่งเราอาจจะมีพร็อพที่จะมาโชว์ได้อีกอารมณ์หนึ่งเป็นหนังสือซึ่งเราสามารถที่จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ได้ครับแล้วก็พอเดินขนาบไปสองฝั่งนี่คือมีฝั่งนี้จะเป็นห้องเก็บของใช่ไหมครับพี่ใช่ครับแล้วก็จะลงไปห้องนอนใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวและห้องน้ำก่อนใช่ครับห้องครัวห้องน้ำแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นห้องนอนอีกฝั่งใช่คือการเดินข้างๆเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกที่เราเหมือนว่าเราเดินท่ามกลางธรรมชาติอ่ะมันได้วิวต้นไม้เดินเข้าไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้เหมือนว่าการพื้นที่ส่วนใช้งานนะครับเพื่อให้เกิดเรื่องการถ่ายเทอากาศเรื่องเหมือนว่ามีมิติของงานขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนข้างในก็จะเย็นกว่านะครับคือถ้ามองจากแปลนเองเนี่ยจะเป็นส่วนของ living ที่อยู่ปีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ห้องนอนก็อยู่ปีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเป็นส่วนที่โล่งเลยนะเหมือนเราดักโซนอากาศร้อนเป็นโซนนะครับแล้วก็เพื่อถ่ายเทแล้วก็ดูดออกไปในขณะที่เราเดินเข้าไปห้องนอนหรือเดินเข้าไปห้องน้ำไปห้องครัวเราก็จะเหมือนเดินผ่านธรรมชาติเข้าไปครับผมซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าจะมองเป็นในเรื่องของการปรับอารมณ์ก็ได้นะพี่ใช่ครับจากส่วน living เข้าไปยังห้องนอนครับส่วนสำคัญเราซ่อนเสาไว้เพราะให้เกิดการแคนเทลีฟออกมาเราต้องการซ่อนเสาก้อนเสาอยู่ในเนี่ยอยู่ในผนังหมดเลยอยู่ในตู้บิวอินหมดเลยครับผมจริงๆก็เป็นอีกซิกเนเจอร์หนึ่งของพี่กจีนะฮะที่แบบว่าเวลาออกแบบก่อสร้างก็จะมีแง่มุมในการที่แบบปิดซ่อนแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันงานนี้เป็นงานทดลองก็เหมือนว่าทดลองที่ได้เรียนจากสถาปนิกอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาให้เราก็เอาจากอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ต่างๆมาทดลองวิชาพอทำหลังนี้สำเร็จแล้วมันก็เกิดเป็นตัวฮาชิสกายสเคปที่คุณแก๊ปเคยไปอันนั้นผมจะไม่กล้าทำแล้วผมก็จะเหมือนว่าอยากจะเหมือนว่ามีพาร์ทเนอร์หรือไปมีคอนเนคชั่นกับทางสถาปนิกที่เป็นอาชีพโดยตรงแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันนะครับคือพี่ก็สามารถเป็นทั้งโอนเนอร์และเป็นผู้สร้างอย่างเงี้ยในนามฮาชินะฮะที่เราทำอยู่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้พี่จีพาเข้าไปดูในห้องนอนกันหน่อยนะครับผมเช่นไรครับคุณแก๊ปเดินตามโถงยาวๆมานะครับพี่จีก็จะมาเจอกับส่วนของห้องนอนนะครับซึ่งจริงๆห้องนอนเนี่ยเราเข้าทางนี้ก็ได้แต่ว่าตรงนั้นพี่ก็มีประตูเหมือนกันใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าอีกฝั่งนึงก็จะเป็นชั้นวางของใช่ครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เดินเข้ามาห้องนอนได้นะครับเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรายังคงเห็นแนวของไม้ไผ่ที่พี่กรอบไว้โดยรอบเลยนะครับก็จะรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยส่วนตัวด้วยแล้วก็เป็นมิติของแสงเงาที่ทำให้เกิดอีกฟีลลิ่งหนึ่งครับผมทีนี้ถามถึงเรื่องของวัสดุบ้างพี่จริงๆเราก็เห็นตั้งแต่ส่วนของริบบิ้งแล้วว่าพี่มีการใช้ไม้เป็นหลักเลยที่ใช้ในบ้านหลังนี้เป็นไม้อะไรครับพี่เป็นไม้สักกับไม้โอ๊คครับ
ซึ่งสีเขาจะคุมไปใกล้เคียงกันเหตุผลที่พี่เลือกไม้เป็นหลักเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้ไม้จริงจะน้อยไปแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นฟีลลิ่งว่างานไม้เนี่ยมันให้ความโฮมมี่ความอบอุ่นความน่าอยู่อาศัยคือผิวสัมผัสของเขาเนี่ยพอสัมผัสกับเราหรือแค่สายตามองเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับครับในห้องนอนนี้ก็จะเห็นว่านอกจากมีฟังก์ชันสำหรับการพักผ่อนแล้วนะพี่ก็จะมีโต๊ะอาจจะทำงานเขียนหนังสืออะไรได้แล้วก็ตรงนี้เป็นชาวเวอร์อาบน้ำนะครับคืออย่างห้องน้ำเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือไม่ได้มีส่วนของชาวเวอร์เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้คุณแก๊ปเล็กกว่าหลังใหญ่ครับหลังใหญ่จะมีห้องน้ำ2ห้องอยู่แล้วเผื่อผู้อยู่อาศัยเนี่ยจะทำธุระที่ไม่พร้อมกันมีคนอาบน้ำมีคนอยากเข้าห้องน้ำพี่ก็เลยอยากให้เกิดความเซ็กซี่มีห้องอาบน้ำในห้องนอนด้วยอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานก็จะสะดวกนะฮะจริงๆก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศใช่สมมติว่าบ้านจากในเมืองรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นฟิลแบบอย่างบางที่ผมเคยเห็นก็เป็นเซ็กซี่บาร์ไปเลยก็มีนะพี่นะแบบว่าเปิดโล่งๆอยู่ในห้องตอนแรกเราจะทำเป็นกระจกใสกลัวว่าจะไม่กล้าอาบใช่ครับแล้วก็นี่เห็นจริงๆมีดีเทลหลายๆอย่างอย่างฝ้าข้างบนตรงนี้พี่ก็มีซ่อนไฟอะไรแบบนี้ด้วยนะครับใช่ตามแนวไฟก็ทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้นครับให้เกิดมิติให้เกิดฟีลลิ่งที่ดีขึ้นความรู้สึกที่ดูน่าสนใจมากขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวจากหลังนี้ให้พี่จีพาไปดูหลังใหญ่ต่อนะครับครับพี่จีก็พาผมมาดูอีก1หลังแล้วนะครับซึ่งหลังนี้คือเป็นหลังใหญ่เลยครับพูดถึงระหว่างทางที่เราเดินมานิดนึงฮะจริงๆผมชอบ approach ตอนที่เราเดินเข้ามาตรงนี้พี่จีทำเป็นทางเดินมาเลยนะพี่ยาวๆเลยแล้วก็ตลอดแนวก็คือมีไม้ไผ่เหมือนเดิมเลยนะครับแต่เห็นว่ามันไม่ได้เป็นการเข้าบ้านแบบเข้ามาตรงๆแล้วก็ทางเข้าไม่ได้อยู่แบบใกล้กับอีกหลังนึงเลยนะพี่เหมือนก็ล่าให้คนเดินอ้อมมานิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยมาเข้าอีกฝั่งนึงซึ่งผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือเราค่อยๆได้สัมผัสบรรยากาศแล้วก็มองเห็นวิวอันนี้มีความตั้งใจเลยเราต้องการความเป็นส่วนตัวครับไม่มีธุระก็อย่ามาถ้าเกิดรีบๆอย่ามานะใช่แล้วก็อย่างหนึ่งคือการที่พี่กำหนดขอบเขตของบ้านแต่ละหลังด้วยการใช้เนี่ยหินขนาดใหญ่โรยทั้ง2หลังเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกงานดีไซน์ที่ผมคิดว่ามันก็เป็นการเพิ่มมิติแล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นเรื่องของการกำหนดขอบเขตบ้านใช่ครับก็ถือว่าทำให้ตัวบ้านดูมีความน่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดเราคิดย้อนกลับไปถึงเหมือนบ้านดาดฟ้าพี่ก็เห็นว่ามันก็จะมีวิธีการเดียวกันที่มีหินอยู่แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าเหมือนก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามันอยู่บนน้ำหรืออะไรอย่างนี้ใช่ก็แทนฟีลลิ่งเดียวกันความรู้สึกเดียวกันก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ก็ทำให้ตัวบ้านดูน่าสนใจขึ้นมาครับ1น่าสนใจ2ก็คือว่าเป็นเรื่องการดูแลสนามหญ้าก็ดูแลง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการจำกัดขอบเขตไม่ให้คนเดินเหยียบย่ำอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้ก็จะดูแลง่ายกว่านะดูแลง่ายให้เกิดความหลากหลายนะของวัสดุมีความน่าสนใจมากขึ้นครับแล้วก็พอเราขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับส่วนของสระว่ายน้ำก่อนใช่ครับซึ่งก็เป็นช่วงตอนแรกที่เราเปิดคลิปกันนะครับพี่ครับตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือชิงช้าพี่แล้วก็อันนี้ต้นไม้นี่มันฟอร์มอย่างนี้อยู่แล้วป่ะพี่ใช่อันนี้เป็นต้นอะไรฮะรู้สึกนางกวักหรือไงนะฮะครับก็แถมมานะหรือเขาคิดถูกใช่ไม่มีใครเอาต้นไม้เหมือนว่าเขาไปเอาต้นไม้หลักๆมาเป็นต้นจิกน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็มีต้นนี้ไม่ค่อยมีใครมาซื้อพี่ก็เลยซื้อมาหลายต้นเขาก็แถมมาติดรถมาด้วยก็เลยเอามาวางจังหวะแล้วก็เป็นที่ห้อยชิงช้าไม่ใช่เขาล้มนะฮะเขาเป็นไม้ที่อยู่เขาล้มเหมือนว่าอยู่ที่สภาพธรรมชาติเดิมอยู่แล้วอยู่ริมน้ำแล้วเขาก็เหมือนว่าคนที่เอามาล้อมมาก็เทเลอร์เหลือเขาก็มีคุณค่านะฮะพี่มองว่าทุกอย่างก็มีคุณค่าถ้าเราเอามาเลือกใช้ได้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงครับพี่แล้วก็พอเราเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยส่วนหน้าก็ยังคงเป็น living เหมือนกันนะครับแต่ก็จะเป็น living ที่มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อกี้แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเชื่อมโยงกับส่วนของรับประทานอาหารตรงนี้มี pantry มีตู้เย็นอะไรนะครับแล้วก็ตรงกลางก็ยังคงเป็นพื้นที่เซอร์วิสห้องน้ำอะไรใช่ครับแต่เรามีพื้นที่ที่กว้างกว่าสะดวกกว่าครับผมมีสระว่ายน้ำสำคัญคือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่ที่เรา
บอกคุณแก๊ปว่าเราอยากจะให้ตื่นมาแล้วเรามองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับพอบ่ายพระอาทิตย์ก็จะคล้อยไปฝั่งนั้นก็ถูกต้นไผ่สกรีนทำให้ความร้อนต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะได้อยู่ฮะดูร่มรื่นผิวของน้ำเนี่ยก็จะให้สะท้อนแสงเงาเข้ามาในตัวบ้านและให้ความชุ่มชื่นให้ความเย็นด้วยครับคุณแก๊ปลองมองดูน้ำเนี่ยมันจะมีผิวมีคลื่นมีมิติพี่รู้สึกว่ามันจะสงบเย็นครับนะฮะคือเราสัมผัสเขาก็เย็นแค่มองมันก็รู้สึกเย็นตามันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะเราจะเห็นเมฆเห็นใบไม้เห็นท้องฟ้าจากการมองผิวน้ำเนี่ยฮะคือเป็นการสัมผัสทั้งทางกายแล้วก็ทางใจเลยครับแล้วก็จริงๆพอสิ่งที่พี่กจีบอกผมคิดว่ามันก็เป็นfeeling เป็นความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราใช้เวลามาพักผ่อนแล้วก็ให้เวลากับงานหลังๆของพี่ที่ดีไซน์ร่วมกับสถาปนิกเนี่ยสถาปนิกเป็นผู้ดีไซน์พี่เป็นโอนเนอร์เนาะก็จะมีน้ำแทบทุกหลังนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันให้ชุ่มชื้นคือเราขาดน้ำไม่ได้น้ำคือชีวิตเหมือนกันบ้านก็คือชีวิตของผู้อยู่อาศัยน้ำก็ให้ชีวิตกับสรรพสิ่งนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของแปลนก็อย่างที่บอกไปก็ยังคงเหมือนเดิมนะพี่มีทางเดินยาวๆ2ฝั่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จริงๆพอพี่มีการทำแนวไม้ไผ่มาแล้วก็ยิ่งเพิ่มความเป็นส่วนตัวระหว่างหลังนี้กับอีกหลังนึงนะครับครับแล้วก็ตรงนี้เองก็เดินเข้าห้องนอนได้เช่นเดียวกันระหว่างเดินไปนี่ก็โอ้โหเห็นวิวตรงนี้ตลอดทางเลยครับส่วนของห้องนอนเองก็จะมีการวางแปลนคล้ายๆกันก็คือเอาเตียงไว้ตรงกลางเลยแล้วก็จะสามารถเข้าได้จาก2ฝั่งเลยนะครับถ้าเทียบก็คือบ้านหลังนี้ตัวแปลนจะค่อนข้างใกล้เคียงกับหลังนั้นเลยแต่ว่าสเกลก็จะใหญ่ขึ้นฟีลลิ่งต่างกันโดยโลเคชั่นโดยการหันหน้าไปมองเหมือนเรามองแต่ละมุมมันก็จะได้มิติมันได้ความงามคนละอย่างครับแล้วก็จะเห็นวิวของเขาใหญ่ที่แตกต่างกันด้วยครับฝนตกแล้วครับพี่เจครับผมเมื่อกี้จังหวะที่รอพักกินข้าวกันอยู่ครับก็ดีเลยฮะก็ได้เห็นเขาใหญ่แบบในหลายบรรยากาศเลยครับตอนแรกผมก็สงสัยเรื่องของม่านนะพี่ก็เห็นว่าที่เนี่ยพี่ใช้เป็นแบบเป็นมอเตอร์แล้วก็กดรีโมทได้เลยทีนี้พอมันเป็นม่านม้วนมันขึ้นไปเก็บด้านบนก็ดีกว่าม่านที่เวลาเราล่าไปเก็บข้างๆนะพี่อันนี้คือมันก็จะไปตอบกับที่พี่ต้องการได้เป็นบ้านกล่องกระจกนะพี่ไม่มีอะไรมากันกองไว้อยู่ก็ถือว่าดีเลยแล้วก็ผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยถ้าเกิดว่าให้คนมาลากมาดึงอะไรนี่เสียง่ายแน่นอนนะพี่ครับทีนี้ก็เลยจะถามพี่จีต่อเรื่องของการที่เนี่ยพี่ทำบ้านมาแล้วก็มีคนมาเช่ามาพักพอมันต้องรองรับคนหลายๆคนนะฮะในเรื่องของการก่อสร้างการเลือกวัสดุที่เราต้องเลือกให้มันมีความแข็งแรงทนทานพี่มีวิธีการเลือกยังไงฮะแล้วก็แนะนำคนยังไงบ้างเกิดสมมติวันหนึ่งมีคนที่เขาจะสร้างบ้านต่างจังหวัดด้วยครับผมเน้นความอบอุ่นก็คือเป็นวัสดุไม้จริงแล้วที่เหลือก็เป็นอลูมิเนียมซึ่งมีความทนทานอยู่แล้วกระจกอะไรอย่างเงี้ยฮะการแมนเทนแนนซ์มันก็น้อยอยู่แล้วครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมีที่ในต่างจังหวัดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหาผู้รับเหมามาสร้างบ้านให้เราในต่างจังหวัดมีคำแนะนำเหมือนกันไหมครับพี่อันนี้ต้องถามจากพี่จีเลยฮะการหาผู้รับเหมาก็ง่ายๆก็คือว่าเราต้องมีคนรับรองนะครับรับประกันก็คือเป็นสถาปนิกนะครับที่ดีไซน์ก็จะมีทำงานเชื่อมโยงกับทางช่างแล้วก็เหมือนว่าผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าช่างเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงสีมือเป็นยังไงครับคุณแก้วพี่ว่าเราไม่ควรไปลองผิดลองถูกเราควรหาช่างที่เคยมีประสบการณ์ร่วมกับดีไซเนอร์ให้ดีไซเนอร์รับรองให้เลยใช่ครับแล้วพี่แนะนำให้เราหาช่างในพื้นที่ตรงนั้นไหมครับหรือคิดว่าเราเอาช่างที่เรามั่นใจรู้จักกันดีกว่าช่างในพื้นที่มันก็สะดวกแต่เราเหมือนอาจจะต้องมาลองผิดลองถูกนะครับก็สามารถทำงานร่วมกันได้ฮะเราอาจจะมีช่างทีมที่ประจำของเราแล้วก็อาศัยช่างท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เป็นไปได้เหมือนเป็นทีมผสมกันใช่เป็นผสมกันอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดีไซเนอร์สถาปนิกแนะนำครับเพราะสถาปนิกก็จะมีสกิลมีความชำนาญที่จะคัดสรรแล้วก็ต้องการให้งานเนี่ยงดงามอยู่แล้วสร้างสรรค์งานเป็น mindset ที่ว่าอยากจะให้งานออกมาเนี่ยงดงามนี่คือสถาปนิกส่วนทุกคนคิดอย่างนั้นอยู่แล้วครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่พอดีเห็นพี่จีมีโพสต์โปรเจกต์ที่พี่ไปทำครับทาราสุขใจใช่ไหมครับพี่ครับ
เห็นว่าเป็นเหมือนศาลาที่อยู่ตรงศูนย์รถไฟใช่ครับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงพี่น่าสนใจมากที่ ก็ เล่า เป็น ให้ฟังหน่อยครับเพื่อนๆนะครับเป็นชมรมวิ่งสวนรถไฟครับก็เห็นศาลาเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ 2501 ก็ 64 ปีแล้วครับก็เดิมก็เป็นที่พักผ่อนของชมรมกอล์ฟสนามรถไฟฮะแล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้นานไม่ได้ใช้ก็สะพานก็ขาดเก่าโทรมไปเขาก็ขออนุญาตสวนรถไฟแล้วก็ให้พี่เข้าไปดูแลให้ใช่ที่ในสวนรถไฟเนี่ยมันจะมีที่ที่เป็นสนามไดฟ์กอล์ฟใช่เมื่อก่อนเป็นอดีตแต่ปัจจุบันก็เป็นสวนสาธารณะที่สำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะพักผ่อนหย่อนใจเต็มที่ก็300 กว่าไร่ที่ดูแลซึ่งพี่จีก็ไปจัดการทำเหมือนเป็นงานทำเพื่อสังคมอะไรอย่างนี้นะพี่ใช่ก็ไปปรับปรุงใหม่ตอนนี้ก็คือคนสามารถมาใช้บริการได้เลยเราทำโดยไม่ได้คิดมูลค่าครับผมมูลค่าคือเป็นจิตใจแล้วก็ทำให้คนรักตัวเองรักสุขภาพตัวเองครับผมทีนี้อย่างหนึ่งที่รู้มาก็คือบ้านในโครงการนี้ฮะฮาชิเขาใหญ่รวมไปถึงบ้านหาดฟ้าด้วยจริงๆพี่จีก็มีแผนที่จะขายนะใช่ครับโอ้ก็น่าเสียดายนะพี่อันนี้เราแบ่งปันนะเราต้องการให้เหมือนว่างานที่ดีงานที่งดงามแล้วความภาคภูมิใจแล้วก็รวมถึงให้access คือหมายถึงว่าบ้านเนี่ยสามารถที่สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ครอบครองด้วยอันนี้เป็นความตั้งใจของเราอย่างที่ฮาชิเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะฮะด้านบนก็เป็นสกายสเคปก็สามารถพักผ่อนได้ฮะคือเหมือนว่าเราเป็นบ้านเราทั้งหลังเลยทั้งชั้นเลยแล้วก็ชั้น5ก็จะมีห้องต่างๆแล้วก็จะแบ่งอยู่ในครอบครัวก็ได้ส่วนชั้น1 2 3 4แล้วก็เป็นแบ่งให้เช่ามันเหมือนว่าเราอยู่อาศัยแล้วแถมได้เงินกับที่อยู่อาศัยของเราด้วยที่ฮาชิเขาใหญ่ก็จะเหมือนกันและที่อพาร์ตเมนต์นั่นคือหมายถึงว่าขายทั้งหมดทั้งเซอร์วิสใช่ผมขายยกตึกเลยใช่ครับโอ้โหตอนนั้นเราก็ขายแค่ชั้นบนอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับพี่ว่ามันคุ้มค่ามากส่วนที่เขาใหญ่ฮาชิเขาใหญ่มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งอารมณ์ที่รักสุขภาพต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการมาพักผ่อนต้องการเติมพลังให้กับชีวิตแล้วได้สตางค์เข้ามาด้วยเอื้อเฟื้อให้ผู้คนได้ครอบครองบ้านแล้วก็มีรายได้จากบ้านอันนี้คือความตั้งใจของเรานะฮะแล้วพี่ก็ทำไม่เยอะพี่ทำปีละหลังคือปีละโปรเจกต์ตอนนั้นเองเพราะเราต้องการคุณค่าและคุณภาพจริงๆครับเราคิดว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของงานออกแบบมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงก็น่าจะช่วยยกระดับของวงการการออกแบบของบ้านเราด้วยครับซึ่งจริงอย่างที่พี่จีบอกเลยว่าการจะมีบ้านหรืองานสถาปัตยกรรมเกิดขึ้นมาได้หลังนึงมันก็ไม่ใช่แค่สถาปนิกเท่านั้นนะพี่แต่จริงคนที่อยู่เบื้องหลังที่ทำงานปิดทองหลังพระก็คือช่างก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับสถาปนิกก็มีส่วนสำคัญมากครับดีไซเนอร์มันเริ่มจากการดีไซน์เลยแล้วโอนเนอร์ด้วยทางเจ้าของครับผมทุกฝ่ายก็มีส่วนสำคัญหมดนะใช่ครับครับ